วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูผัดเผ็ดเนื้อลูกเหลียงค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูอาหารนะคะของทางภาคใต้นั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะนำมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทำอยากทานต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างส่วนผสมเมนูผัดเผ็ดเนื้อลูกเหลียงเนื้อวัวลูกเหลียงพริกไทยอ่อนใบมะกรูดน้ำพริกแกงเผ็ดใต้พริกแดงหั่นแฉลบน้ำตาลปี๊บน้ำปลานมสดรสจืดน้ำเปล่าและน้ำมันพืชค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเมนูผัดเผ็ดเนื้อลูกเหลียงกันเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ตั้งกระทะของเราให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่ตัวน้ำพริกแกงเผ็ดใต้ลงไปค่ะแล้วก็จะผัดนะคะให้เข้ากันค่ะสำหรับตัวพริกแกงเผ็ดใต้นะคะเพื่อนๆหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะคะหรือว่าแบบถ้าอยากอะแดปใช้ก็ได้นะถ้าสมมติว่าแบบบ้านใครมีขมิ้นหรืออะไรเงี้ยก็เอาน้ำพริกแกงเผ็ดไทยนี่แหละนะคะมาตำขมิ้นใส่ก็จะได้เนาะเราก็จะใส่น้ำนะคะลงไปนิดหน่อยหลังจากนั้นนะคะก็ใส่ตัวเนื้อวัวลงไปเลยค่ะสำหรับตัวเนื้อวัวนะคะวันนี้อิงเลือกใช้เนื้อนะคะส่วนที่มันมีมันติดเล็กน้อยนะคะเพื่อที่ว่าเมนูนี้ของเรานะคะจะได้เนื้อนุ่มๆนะคะนี่ใส่นมสดลงไปด้วยก็จะยิ่งเพิ่มความนุ่มนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะซื้อเนื้อส่วนที่แบบไม่มีมันแทรกมาอย่างเงี้ยก็นำนมสดนะคะใส่ถ้วยไว้เนอะแล้วก็เอาเนื้อลงไปแช่ในนมสดก่อนก็ได้นะคะก็ทำให้เนื้อของเรานะคะนุ่มเหมือนกันผัดให้เนื้อสุกค่ะแล้วก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บค่ะก็ชิมก่อนนะคะเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยต้องค่อยๆใส่เลยเนาะเพราะว่าตัวพริกแกงของเราเนี่ยมันจะมีรสชาติที่เค็มอยู่แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเนื้อของเราจะสุกใส่ลูกเหลียงลงไปเลยค่ะก็ผัดให้เข้ากันเลยสำหรับรสชาติที่ดีนะคะก็ควรที่จะออกเค็มนำเนาะหรือว่าถ้าใครแบบชอบรสชาติอื่นก็ปรับได้ตามใจชอบเลยลักษณะมันก็จะแบบต้องข้นๆแบบนี้นิดนึงนะคะแล้วก็ฉีกใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะอินก็จะใส่แบบเยอะนิดนึงเนาะมันจะได้หอมๆแล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะขั้นตอนนี้ก็ปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
นะคะก็คือหน้าตาของผัดเผ็ดเนื้อลูกเหลียงนะคะก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทานอาหารรสชาติจัดจ้านแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะไปทำตามกันได้นะคะโดยเข้าไปดูสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดค่ะได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ